รถแล้วถึงไอซ์แลนด์แล้วนี่คือแคมเปอร์แวนของเฮาตีเฮาจะอยู่ตลอด6 วันตีเฮาอยู่ไอซ์แลนด์นะเจ้าจึงนี่ก็คือข้างในตอนนี้ก็ไปเอารถมาแล้วก็แวะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตติดจือว่าโบนัสเขาว่ามันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตติดถูกที่สุดก็เลยตรงมาที่นี่เลยก็ซื้อพวกน้ำมันซื้อขนมปังซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆที่สามารถเอามาทำกับข้าวได้แล้วเดี๋ยวจะขับรถไปบลูลากูนเพราะว่าจองเวลาไว้ตอน6 โมงเย็นก็เลยคิดว่าตอนนี้มันก็ประมาณจะ5 โมงแล้วแหละก็คิดว่าเดี๋ยวจะขับไปจอดรถแล้วก็จะจัดการกระเป๋าดูว่ามีอย่างพองว่ามีอย่างพองต้องซื้ออย่างแหมกอแล้วก็จัดของนิดนึงเพราะว่าตอนนี้รถมันก็ลกแล้วเนาะแล้วก็จะปูผ้าปูตีนอนจัดเตียงอะไรให้เรียบร้อยพอออกมาจากบลูลากูนแล้วก็คิดว่าจะขับรถไปจอดตีแคมป์ไซต์แล้วก็จะพักแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าคืนนี้จะนอนที่ไหนเฮ้ยเนาะตอนนี้กำลังจะใกล้ถึงบลูลากูนแล้วเห็นกับควันขึ้นเต็มเลยควันมันคือไอ้น้ำนี่ก่อนเข้าไปบลูลากูนก็คิดว่าตอนนี้ยังมีแดดอยู่ก็เลยอยากจะปูเตียงให้เรียบร้อยเพื่อมืดนี่มันมืดแล้วก็จะมาเห็นอะไรอย่างทั้งนั้นมีผ้าม่านด้วยนะมาฮักเนาะนั่นนี่ก็คือทางเข้าบลูลากูนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสรุปแล้วยังมาเข้าไปเตรียมเพราะว่าหิวข้าวกันเลยจะมาทำกับข้าวกันก่อนโอเคแก้ติดแล้วHoney, do you actually think we're allowed to do this here in a parking lot? Yeah, that's. มันใจบ้านเฮาเนาะอย่างคงจะได้หมดแล้วเนาะอาหารเย็นของเฮาในตีล้างจอดรถมาวันแรกกับโปะแตกเลยเนาะอาหารมื้อแรกตีทำคนเดียวง่ายๆชิวๆในรถตีแน่ๆคือเริ่มมืดแล้วนะต้องเข้าใจกินแล้วจะได้ไปบลูลากูน I think it's okay You can play with it. It's just seasoning everything. I think the rice is quite good ร้านอยู่เด้อการมาทุกขั้นก็จะมีความลำบากอร่อย อร่อยไม่ดูมัน แฟชั่นฮะ With the light, I guess it'll be the light. เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ได้กำไรอันนี้ก็จะเป็นถ้าซื้ออย่างในนี่ก็คือสามารถจ่ายกำไรซื้อได้เลยรวมถึงเปิดและล็อกเกอร์
ต้องมาแจกแล้วดึงทีนี้คือดีมากเลยคือเขาจัดการทุกอย่างเฮ้อมีผ้าเช็ดตัวเฮ้อมีเครื่องดื่มเฮ้อเหล้าในห้องอาบน้ำก็มีแชมพูสบู่แล้วก็ครีมนวดผมเฮ้อเรียบร้อยมีตีไดผมเฮ้อตัวคือเขาจัดการเฮ้อแบบคุณไม่ต้องเอาอะไรมาเลยคุณเอาแค่ชุดว่ายน้ำมาแล้วคุณก็มาแจกน้ำร้อนสบายได้เลยดีมากแล้วคนก็จะเยอะมาก10 นาทีแล้วก็ล้างออกตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการจบวันแรกที่มาถึงไอซ์แลนด์ก็คือพอออกจากบลูลากูนเสร็จแล้วขับมาประมาณชั่วโมงหนึ่งมาถึงแคมป์ไซต์แล้วก็เอาอย่างก็เอาหม้อไปล้างแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วตอนนี้ก็กลับเข้ามาในรถตู้แล้วมันแคบเนาะคือมันก็มีความอบอุ่นแต่มันก็จะมีความไม่สะดวกอันนี้ยังเกิดอยู่เลยว่าถ้ามันฝนตกคือทุกอย่างมันจะมาอับชื้นหรือเปียกไปหมดเลยเหรอเอาให้มันเป็นปัญหาของวันพรุ่งนี้วันนี้เหนื่อยมากเลยจะได้ก็ขอตัวไปนอนก่อนละกันโอ้Hello there. Good night. Good night. Start hiding us up and then we get back to the road. นี่จะลองแต่ว่าลองซื้อขนมของเขามาลองกินพอรสชาติเหมือนแพนเค้กดีๆนี่เอง Good morning ก็ตื่นเจ้ามาถือว่ารับโอเคอยู่นะแต่ว่าเสียงเครื่องทำความร้อนมันจะมีเสียงติ๊ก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 ทั้งคืนเลยก็เลยตัดสินใจลูกมาปิดเพราะมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นลูกมาปิดแล้วก็สตาร์ทแฮมกัมก่อตอนตี 5ก็ประมาณตีพักแคมปิ้งปีนี้ก็คือเขาก็จะมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำคือรวมอยู่ในราคาแคมปิ้งเลยจะตกอยู่ตีคนละ 2,000 ไอซ์แลนดิกโครนาซึ่งจะอยู่ตีประมาณคนละ500 บาทมันก็ถือว่าในเต่าตีอันมาราคาแคมป์ไซต์มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละแต่ละตีก็อาจจะมีราคาติดถูกกว่าแต่ก็ต้องมาจ่ายการอย่างก็กาอาบน้ำเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ในตีเนี่ยก็คือรวมอยู่มันแหน่คือนี่อาจจะกลับมานอนตีนี้เพราะรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกไปตีแรกก็คือจะเหมือนเป็นโวลเคโนก็คือคลาสสิกรูทก็คือgolden circle ซึ่งถ้าลอง Google พอมันก็จะเหมือนไข่ติมมาไอซ์แลนด์อาจจะมีเวลามาหมักพอหรือว่ามาคอยเยอะเขาก็จะเนี่ยเขา1 วันเขาสามารถไปดูตีต่างๆระหว่าง Golden Circle และ Ring Road ก็คือรอบเกาะไอซ์แลนด์เนาะรอบประเทศเลยแต่Golden Circle ก็จะเป็นเล็กๆก็คือสามารถทำได้ใน1 วันจุดแรกที่เฮามาจอดก็คือมันจะเหมือนเป็นทะเลสาบที่เกิดขึ้นจากโวลเคโนเมื่อ 2,000 ปีก่อนคิดจะสักการะจังเนาะจื่อตามนี่เลยแล้วเขาก็สามารถเดินหลอบนี่เลยหลอบทรูปก็
ก็ไขมาตรงนี้ก็ต้องเดินระวังนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างลื่นกาเข้าจะอยู่ติคนละ450 คนรวมแล้วก็เป็น900ก็ประมาณ240 บาทก็ค่ะถ้าพอมาพิจนะหลายๆตีในไอซ์แลนด์ก็คือมันจะต้องเสียกาเข้าเพราะว่าสถานที่หลายๆอย่างอ่ะคือมันเหมือนมันตั้งอยู่พื้นที่ส่วนตัวของเขาเลยตั้งอยู่ที่บุคคลส่วนตัวที่บุคคลส่วนตัวส่วนบุคคลที่บนส่วนคนบนงงนั่นแหละมันเป็นตีของคนตีมันมีเจ้าของมันก็เลยต้องเสียกาเข้างงละละงงแต่อากาศดีมากมันเย็นๆชื่นๆนะแต่ก็ยังโชคดีตีฝนไม่ได้ตกเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างมันเหมือนทะเลสาบมรกตตั้งจื่อขึ้นมาเลยทะเลสาบมรกตก็ถือว่าดีขนาดไรตีน้องกับอายไว้ถอยอย่างก็ถอยเกินมาไหมถ้ามาน่าถัดจะลื่นเผลิดตกลงไปพูดแล้วค่ะเพราะมันค่อนข้างลื่นมากเลยเหมือนมีสาลายอะไรสักอย่างตอนนี้กำลังจะขับรถไป Pingvaligur National Park ซึ่งจะเป็นจุดที่2ที่เราไปวันนี้เราจะไปพอมีน้ำตกตอนนี้กำลังจะเดินไปซิลฟราก็คือจุดตีมแผ่นของโลกระหว่างยุโรปกับอเมริกาติดกันก็คือมันเหมือนเป็นช่องโหว่ระหว่างแผ่นของโลก make sense ก่อนนะเหมือนประมาณตีว่าบนญี่ปุ่นคือก็อยู่บนญี่ปุ่นอยู่บนแผ่นโลกและมันขยับขยื่นมันก็เลยเกิดเป็นสึนามิอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่ได้เกิดเป็นสึนามิหรอกแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นช่องโหว่ระหว่างแผ่นของโลกตีมาประจบกันงงเนาะเนี่ยคืองงไปหมดเลยไปพอกันแล้วกันเผื่อมันไม่แน่ใจว่าจะเห็นกอแต่ว่ามันก็มีทัวร์ให้ดำน้ำอย่างอีอยู่นะถ้าใครอยากจะมาดำน้ำระหว่างแผ่นโลก2 อันก็มาทำที่นี่ได้แต่ด้วยความตีมาค่อยมีเวลาตัวแล้วก็ราคาค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรก็เลยคิดว่ามาไอซ์รอบนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำฉาจังเลยอ่ะนักดำน้ำเขาจะลงไปละมันมีทั้งดำน้ำแล้วก็มีทั้ง snorkeling ที่เห็นเป็นเขียวๆนี่อาจจะคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมอสมองภาษาไทยเรียกอย่างแต่มอสตรงนี้คือแบบใจเวลากว่ามันจะเติบโตเป็นแบบร้อยปีแล้วนะตรงเนี้ยก็คือห้ามเหยียบเด็ดขาดเพราะว่าเนาะกว่ามันจะโตน้ำลายดูใสมากเลยอะเห็นฟองคนดำน้ำส่วนกลุ่มนั่นก็คือ snorkeling เท่จังเลยอะธรรมชาติที่ไอซ์แลนด์คือดีมากตีแห่งนี้ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นจุดเกิดกำเนิดของประเทศไอซ์แลนด์แล้วยังเป็นจุดที่ทำให้ไอซ์แลนด์เปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาคริสเตียน and what was it before น่าจะเป็นแบบ Old Norse religion Freyaแล้วคิดว่าถ้าอ่านมาพิษตรงนี้ก็ยังเป็นจุดเกิดกำเนิดของรัฐบาลตัวเห็นจังเลยว่าตรงนี้คือแบบ
มันเหมือนเป็นแบบผนังที่ทำมีอะไรวะเขาเรียกว่าอย่างไรมีก้อนหินแบบเลี้ยง อะไรจากเมซิงคารานีไอซ์แลนด์เพิ่งวันที่2เองเธอจะทำให้ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรตื่นเต้นเยอะจังเลยเนี่ยถ้าหลงของตั้งเขาก็ขับง่ายหิวข้าวมากเลยตะกี้ขับออกมาจาก National Park ประมาณ10 นาทีแล้วก็มาเจอแบบหลังจอดรถว่างๆแบบนี้ก็เลยว่า โตมากินกัน มาหาของกินกันเถอะมาม่าฉันอยู่ตรงไหนตริงนี่พอจะกินอะไรต้มมาม่ากับบรรยากาศหลอมดานตีช่างเงียบสงบเหลือเกินช่วยกันเก็บด้วยนะจ๊ะเก็บให้เกลี้ยงเลยค่ะและตอนนี้เราจะเดินทางต่อไปดูน้ำตก ไปขึ้นรถกันเถอะตอนนี้คือชื่อว่า Waterfalls Waterfall ก็คืออันนี้นะเจ้าและเดียวเราก็จะไปเบอร์ซีต่อก็คือ Stroke คืออันนี้คือใจแอปแพลนการท่องเที่ยวนี่คือชื่อน้ำตก Waterfallsตอนนี้ยังไม่พอน้ำตกมาเรียบร้อยแล้วการตีมาจอดรถในไอซ์แลนด์ก็คือจะมีส่วนมากก็จะมีการใช้จ่ายประมาณ700 ถึง 1,000 แล้วก็เขาก็สามารถจ่ายในแอปที่เรียกว่า Parka ได้เลยแล้ว Parka เนี่ยเวลาไปแคมป์ไซต์อย่างเงี้ยก็คือแอปเดียวกันเอาไว้จองติดจอดรถพร้อมไฟฟ้าแล้วก็เตรียมน้ำได้เลยในแอปนี้ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาบนรถแล้วก็จะเดินทางไปสโตรคูซึ่งก็คือบ่อน้ำพุร้อนติดจะมีการปะทุขึ้นมาทุก8 ถึง 10 นาที Let's go. Let's go What time is it? Snack time. It's it. Milk chocolate with licorice. It's okay, no? เรากินกันจะเหมือนไข่เน่า อันนี้คือน้องเล็ก ส่วนตีคนมุ้งอยู่ตังปุ้นกับคือน้องใหญ่ ปีใหญ่ เขารอมันพุ่งออกมา
จุดสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Gullfoss Waterfall แล้วหลังจากนี้ก็ตอนนี้ฮอกำลังหาตีพักอยู่สำหรับคืนนี้ค่ะยังมาโฮว่าจะไปนอนที่ไหนแล้วไม่อยากจะไปถึงตีพักดึกเหมือนตะวาเพราะตะวาคือแบบมันมืดหมดเลยก็เลยคิดว่าอยากจะเนาะพักผ่อนแล้วก็ทำกับข้าวกินเย็นนี้สถานที่ต่างๆเขาก็จัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะมีห้องน้ำให้ฟรีทุกตีเลยดีมากใครติดปวดท้องระวังทางก็มีทางออกคือคุณน้ำตกอันนี้ใหญ่ขนาดเลยอ่ะเดี๋ยวเดินไปพอใกล้ๆเอาถือว่าเป็นน้ำตกตีใหญ่ตีสู้เต่าตีเกยเห็นมาเลยเจ้านี่เดินเข้าไปใกล้เหมือนฝนตกเลยคือดีมากเลยเขียวแล้วคือแบบโล่งเหมือนแบบมีอะไรเนี่ยคือรู้สึกว่ามาเกยเห็นอันยังแบบนี้มาก่อนเลยมาเกยไปเอาประเทศไหนนี่รู้สึกว่าธรรมชาติสุดยอดได้เหมือนประเทศนี้เลยอ่ะมองไปตั้งไหนมันคือมันสวยไปหมดเลยอ่ะดีมากดีงามมากควรมาครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนควรมาจริงก่อนเข้าแคมป์ไซต์ก็แวะซื้อของก่อนนะจ้าร้านนี้ครัมปวยอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกมันน่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถูกนะเพราะว่าคนอื่นแนะนำให้ไปโบนัสกับเน็ตจูหลายๆอย่างก็เหมือนสวีเดนเลยนะตอนนี้ก็ไปทำกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามาในรถล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเข้านอนแล้วทุกอย่างก็ด้วยความที่ข้างนอกมันหนาวเนาะแล้วคนก็อยู่แบบอยู่เยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างก็ลำบากเลยเนาะแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มกับทุกอย่างที่ได้เห็นวันนี้จะได้ก็ขอจบวันที่ 2เพียงแค่นี้แล้วกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ดีนะเนี่ยตีว่าแม่เอามาฝากทำอันนี้ไม่อย่างกินกับไข่ต้มละวันนี้ก็เป็นวันที่3ที่ไอซ์แลนด์แล้ววันนี้เขาก็จะไปเซลเยอร์แลนด์ฟอสมูออกเดินอุทูกันนะแต่ว่าจะเป็นน้ำตกที่แบบใหญ่มากๆแล้วก็สามารถเดินทะลุข้างหลังได้ตัวถือว่าเป็นไฮไลท์ในทริปนี้เลยทีเดียวจะได้เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถกันไปน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงจากที่พักอยู่ตอนนี้นะเจ้าไปกันเถอะทำอันในโอ๊ตตายอยู่ไอซ์แลนด์ละตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วสามารถเห็นน้ำตกได้ไกลๆอยู่ตรงนู้นโอ้เห็นก็เหลือแห่ง 6.5 กิโลเมตรถึงจะถึงตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงเจ้ามาถึงน้ำตกแล้วใหญ่มากโอ้ my god ยิงใกล้ยิงใหญ่ขนาดเลยจากน้ำตกอันใหญ่ๆตะกี้นี่เขาก็จะเดินไปอันน้อยๆจะห่างประมาณ500 ถึง 600 เมตรซึ่งเขาบอกว่าเป็นแบบแอบนิดนึงคนจะมาคอยหัวมันมีอยู่แต่ตีแน่ๆนี่ก็คือติดป้ายเต็มและคนเดินไปด้วยกันนี่ก็50 กว่าชีวิตแล้วแหละใครมาก็ต้องใส่รองเท้ามาดีๆอันนี้คือใส่แบบยางหนาเลยถ้าอันนี้คือแบบผลิตแน่นอนแล้วก็ต้องใส่เสื้อผ้ากันฝนมาหนาๆเพราะว่ามันลมมันค่อนข้างแห้งอ่ะเลยเรือแฮม300 เมตรบรรยากาศหลบข้างๆนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆคือพูดสว่าพอถ่ายออกมาแล้วอ่ะมันเหมือนได้ดูใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าในความเป็นจริงคือทุกอย่างในไทยมันนี่คือมันใหญ่และ Amazing มากๆคือน้องลีกับวันน้องลีไปแอลมาหลายประเทศแล้วนะแต่มาเคยเห็นประเทศไหนที่ธรรมชาติได้ขนาดธรรมชาติที่มันสวยงามและอลังการได้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะคือดีอะใครที่ชอบแบบเดินป่าหรือว่าชอบไฮกิ้งชอบธรรมชาติพูดสึกว่าแนะนำไอซ์แลนด์แต่ราคาก็โหดอยู่เด้อราคาก็ค่อนข้างโหดแต่ว่าถ้าหมาเล่ามันก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวอ่ะจะเดินเข้าไปในนี่นะจ๊ะคิดว่าต้องเดินเดี๋ยวเก็บกล้องก่อนเนาะเดี๋ยวเปียกแต่เดี๋ยวจะเลาะเข้าไปตรงนี้ตอนนี้เขาก็จะไปสกูกาฟอสซึ่งก็คือน้ำตกเหมือนกันไปก็ใหญ่มากๆเหมือนกันส่วนใครตีอึดชึกและอยากจะเดินขึ้นไปข้างบนนี่ก็คือได้นะแต่ว่าพอรูปแล้วพอรีวิวแล้วคิดว่าขอพันละกันถ้าจะมาไหววันนี้รู้สึกเหนื่อยเจ็บหลังแต่ไม่ค่อยมันเพราะว่านอนในรถตู้แล้วก็เนาะนอนดึกลูกเจ้าทุกเช้าเลยแต่นี่คือแบบมันสวยจริงๆนะเข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงต้องมาจอดจุดนี้
ติดเรื่องสวยเนาะสวยมากเลยจอดที่ไหนก็ต้องเสียตังค์นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็ดาวน์โหลดแอปนี้เลยพอยก้าโอเคตอนนี้ก็มาถึงตีเป็นคลีนเวกตรงนี้ก็คือตีจอดรถแล้วก็จะใช้เวลาเดินไปเขาก็กะเวลา 3-4 ชั่วโมงเลยแต่ว่าน้องรู้สึกว่าน้องทึกเหลือชาวบ้านเพราะฉะนั้นจะทำเวลาคือมันได้เพื่อได้เร็วๆจะได้ไปเอาที่อื่นต่อwas it back and forth 7 kilometers or one way อ๋อเขาบอกว่าประมาณ45 นาทีแบบขาหนึ่งเพราะฉะนั้นไปแล้วกลับก่อน45 นาทีไม่แน่ใจตะกี้ขัดใจเดินก็เลยไม่ได้อ่านป้ายไม่แน่ใจว่ามัน7 กิโลเมตรแบบเดินไป7 กิโลเมตรแล้วเดิน7 กิโลเมตรกลับหรือว่าทางไปทางกลับคือ7 กิโลเมตรไม่แน่ใจเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันว่าเดินไปใช้เวลาเท่าใดลมแห้งมากเลยแต่ตอนนี้ก็คือเห็นเครื่องบินแล้วคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้งไปทั้งกลับน่าจะ7 กิโลเมตรเพราะตอนนี้เดินมาได้ประมาณ40 นาทีก็ถึงละเห็นอยู่ไกลๆชื่นใจคือลมแห้งมากในที่สุดเขาก็มาถึงประมาณ40 นาทีแล้วตอนนี้เขาก็ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะออกมาแล้วตอนนี้ก็ต้องเดินกลับไปแล้วข้างหลังนี้ก็จะเห็นนะมันมีแบบมีน้ำแข็งมีอะไรโอ้ยลมแข็งมากไข่ตีขี้ข้านเดินก็มีรถรับส่งอยู่ราคาต่อได้มาหูแหละแต่จริงๆเราเดินแล้วมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะแต่มันแค่เดินแบบมามีอะไรเดินแบบมามีเป้าหมายมาเห็นอะไรที่นั่นแล้วก็มันเดินมันมีประดายเนี่ยมันอาจจะไกลหรือถ้าใครเท่าน้อยเขามาดีค่ะมาดีก็มีรถรับส่งอยู่แต่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะสรุปแล้วรีบเดินแค่ไหนก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงในการเดินไปเดินกลับแล้วก็ไปถ่ายรูปกับเครื่องบินเพราะฉะนั้นถ้าใครมาแล้วต้องกะเวลาไว้เพื่อนิดนึงนะเจ้าตอนนี้ก็จอดแล้วก็คิดว่าวันนี้มันจะคิดหรอกวันนี้อยากจะกินข้าวร้านอาหารก็เลยมาเจอร้านนี้ตีอยู่ในเมืองตีจื่อว่าVIK ล้อมรอบไปด้วยภูเขาคือสวยมากสั่งป่าไปชาจะเป็นคล้ายๆป่าแซลมอนลำไส้แล้วเขาก็สั่งเนื้อแกะสเต็กเนื้อแกะแล้วก็ใส่ฟ้าคือร้านอาหารที่เขากินกันตะกี้เราตอนนี้จะไปร้านกาแฟเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปตรงนี้ที่เป็นชายหาดสีดำกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะคะตอนนี้กำลังจะไป School Beans Cafe ไปกินกาแฟ
เลยเขามีขายแบบพวกจอนอะไรแบบนี้ตัวนี้ With cream and marshmallows on top. มีแนว Grab the menu. มาแล้วช็อกโกแลตหลอด Tastes you recommend stands for I'm very grateful. It'sขึ้นสูงขนาดเลยเหมันขับรถขึ้นดอย ว้าว that's the Black Beach I think Yeah, it is. ว้าวอีกสิหนาตอนนี้ก็มาถึงโดโอลาเฮไลท์เฮาส์แล้วขับขึ้นรถขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแต่งตัวก่อน ลมแห้งมาก ตอนนี้ก็มาถึงแคมป์ไซต์ตี 3แล้ว นี่ก็จะเป็นขึ้นตี 3ในไอซ์แลนด์ตอนนี้ฮอกำลังเข้าไปถามreception ดูว่าจะให้จอดรถตรงไหนเพราะเขาจะจัดเหมือนเป็นระเบียบแบบว่ารถกันใหญ่รถกันน้อยต้องการใจไฟฟ้าหรือมาต้องการใจไฟฟ้า แต่รถติดเจ้าเนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่ามันมีไฟฟ้ามีเครื่องผลิต มีเครื่องทำความอุ่นตีใจดีเซล ซึ่งมันก็จะดูดจากในแท่งของเฮาไปเนี่ย ซึ่งเฮาก็ไม่ต้องการใจไฟฟ้าเฮาก็ไม่ต้องซื้อไฟฟ้าเพิ่มมันก็จะดีอยู่ แล้วก็จะมีสายสีดำถึงแม้พายุจะเข้า แต่เราก็ไม่หวั่นฮอตดอกมาดีมาได้นี่มันจะแตกต่างจากประเทศอื่นได้ขนาดไหน แต่ก่อนจะได้เดี๋ยวลองไปชิมกันเนาะ